สตาร์ทเครื่องเรียบร้อยพอเราฟอร์แมตเสร็จมันก็ตอนแรกมันก็จะพูด please check SD card อะไรเสร็จแล้วอยู่ๆมันก็ให้นะคะมันก็เปิดกล้องเสร็จแล้วเราก็กดปุ่ม Wi-Fi เรากดปุ่ม Wi-Fi เดี๋ยวเรามาดูในโทรศัพท์นะคะเดี๋ยวเราจะเชื่อมกล้องดูในแอปนะคะเราก็มาที่ Mercedes-Benz Dashcam เข้ามาแล้วเรามาดูซิว่าเราเปิดในแอปได้ไหมเนาะ copy accept restart system is shutting down เสร็จแล้วก็กด live preview ได้ไหม recording started firmware update recording stopped system is shutting down กด Wi-Fi ใหม่อีกรอบที่ตัวกล้องใช่ไหมยังมาแล้วเชื่อมแล้วได้ไหมโอเคเรียบร้อย